You know there will be a lot of people waiting for us and welcoming us at the train station. We can pretend like we are the celebrity, like Yeah, they should. ตอนนี้นักท่องเที่ยวมาต้อนรับเราแล้วนะครับขอมาต้อนรับเราเพียบเลยนะครับ Hi Hello Hi Nice to meet you Hi Hi ครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปตลาดร่มผูกกันหรือที่เรียกกันว่าตลาดแม่กลองนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปตลาดร่มผูกกันหรือที่เรียกกันว่าตลาดแม่กลองนะครับตอนนี้ก็ซื้อตั๋วมาแล้วนะครับตั๋วแพงมากเลยครับใช่แพงมาก10 บาทที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ราคาอาจจะประมาณ1,000 บาทก็เดี๋ยวเราจะออกจากที่สถานีวงเวียนใหญ่ตอน7:40นะครับโอเคเดี๋ยวไปรอที่รถไฟกันเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์นะครับ Have you ever taken this kind of train before? ใช่ในศรีลังกามีรถไฟ มีแบบนี้ใช่ครับ สวัสดีครับ First time here? Yes, actually it's my first time here and I'm very surprised just feeling so hot. I never take something like this train before. It's so traditional and old-fashioned style. You know there will be a lot of people waiting for us and welcoming us at the train station Yeah. because they want to take a picture of the train and we are on the train here. Okay, We cool. can pretend like we are the celebrity, like Yeah, they should. Okay. So many people would stay there? yeah. Okay, cool. So the train will take about an hour from here. So you'll be hot for another hour. I think it's gonna be better once it starts. More waiting. Yeah. This is my first time riding a train in Bangkok. Yeah, it's very nice. ตอนนี้เราก็ขึ้นรถไฟไปที่สถานีมหาชัยนะครับ น่าจะใช้เวลาจากวงเวียนใหญ่ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับผมมีเพื่อนๆหลายคนด้านหลังนะครับตอนนี้เรามาถึงที่สถานีมหาชัยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะหาอะไรกินแถวนี้แล้วก็จะข้ามเรือข้ามฟากกันนะครับแล้วก็ซาลาเปา2 ลูก และขนมจีบ2 ลูกครับ We are at the Mahachai Market and it's famous for the seafood material. So if you guys want to get the seafood, it's very cheap. Do they have this kind of market in your country? Yeah, in the south, which is that we have a sea, okay, in Iran, we have something like this market, but in here it's totally different. We are walking to the pier with him and the others behind us. Oh, we're gonna take the ferry over there. ตอนนี้ได้ตั๋วมาแล้วนะครับตอนนี้ก็นั่งเรือข้ามฟากมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่สถานีรถไฟบ้านแหลมนะครับซึ่งใช้เวลาเดินประมาณ5 นาทีจากท่าเรือข้ามฟากนะครับตั๋วไปแม่กลอง18 คนครับโอเคครับขอบคุณครับ ก็
ตอนนี้ก็ซื้อตั๋วมาอีกใบแล้วนะครับเป็นตั๋วรถไฟจากบ้านแหลมไปแม่กลองน่าจะใช้เวลา1 ชั่วโมงเดี๋ยวรถไฟจะออกประมาณ 10 โมง 10 นาทีแล้วน่าจะถึงตลาดแม่กลองตลาดลมหุบประมาณ 11 โมง 10 นาทีนะครับเราก็จะทำตัวเหมือนเซเลบริตี้นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาคอยต้อนรับเราที่สถานีนะครับ Now what's your theme? Sleep well. My bed. Awesome. กระยาศาสตร์อร่อยมาก อร่อยแล้ว Hello. ตอนนี้นักท่องเที่ยวมาต้อนรับเราแล้วนะครับ Hello. We are so yeah.ตอนนี้ก็ถึงที่ตลาดร่มหูบแล้วนะครับแล้วก็เป็นเซเลบบนรถไฟเมื่อกี้นะครับมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเซฮายเรากันเยอะมากเลยนะครับมีของขายเพียบเลยนะครับโดยหลักๆที่จะมีกันเยอะหน่อยก็คือปลาทูนะฮะแล้วก็อาหารทะเล At the first, it's so strange. If you take a look at the railway, it's very hard to believe that by the time the train comes, they will try to get open the way and they try to get over all the stuff that they have. Whatever. That's so cool. That's so cool. หลังจากที่เรามาถึงที่ตลาดร่มผูกแล้วนะครับเราจะขึ้น2 แถวไปที่ตลาดน้ำอัมพวานะครับเราจะขึ้นรถ2 แถวบริเวณหน้า7-11ตรงนั้นนะครับอยู่บนรถ2 แถวแล้วนะครับซึ่งจะบอกว่าเต็มรถ2 แถวแน่นเลยนะฮะแน่นขนาดเลยนะฮะขนาดคุณยานกับว่าเพื่อนๆของเรานะครับต้องอยู่ท้าย2 แถวนะครับ สนุกมากแต่อันตรายมาก ครับเรากำลังจะไปอัมพวาด้วย2 แถวคันนี้นะครับตอนนี้ก็ถึงตลาดน้ำอัมพวาแล้วนะครับขากลับนั่งรถที่ฝั่งตรงข้ามเพื่อกลับไปที่ตลาดร่มหุบนะครับ We are so thirsty and hungry so bad right now หิวไหมครับ หิวมากแล้วก็หิวหนักด้วยนะ First of all we gonna get some coconuts over there สวัสดีครับพี่ครับเอา1ลูกครับ เอา2 ลูกครับพี่ผมด้วยเยอะ Waiting for someone else. No, so another. Now we have it. Let's go. yeah ตอนนี้เราถึงที่ร้านผัดไทยแล้วนะครับร้านผัดไทยชื่ออะไรครับกำลังทำผัดไทยให้ผมอยู่นะครับได้อาหารและก็เครื่องดื่มมาแล้วนะครับอาหารก็จะเป็นผัดไทยนะครับแล้วก็เครื่องดื่มนะครับที่ได้ก็จะเป็นน้ำมะพร้าวนะครับเย็นๆนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาชิมผัดไทยกันเวลาหิวอะไรมันก็อร่อยนะครับนะครับก็เดี๋ยวจะกินฝรั่งครับเป็นสายฝนต้องกินฝรั่งนะครับโอเคเดี๋ยวจะกินฝรั่งให้ดูทำไมคุณคิดว่าฝรั่งอยากกินฝรั่ง เพราะคุณเป็นฝรั่งคุณควรกินฝรั่งไง ผมชอบฝรั่ง อันนี้ฝรั่ง มันไม่ฝรั่ง อันนี้ผลไม้ฝรั่งโอเค ว้าเข้าใจแล้ว ฝรั่งอร่อยจังเลยอ่ะ อร่อยจัง
ก็ อันไหนอร่อยกว่าอันไหนอร่อยที่สุด ยังไม่เคยกินมนุษย์ฝรั่งเลย ไม่เชื่อ ไม่ใช่พอคนอื่นนะไม่ใช่อยู่ไม่ ค ใช่ น อยู่ อื่นนะ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไป แป๊บนึงนะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากรถไฟอีกขบวนหนึ่งนะครับครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถ2แถวกลับไปที่สถานีรถไฟนะครับ let's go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  เดี๋ยว ไฟออกมา3:30นะ ก็คือ3 โมงครึ่งคือต้องออกจากนี่ไปกลับไปทั้งกลับไปอ๋อเดี๋ยวเราจะซื้อตั๋วรถไฟกลับนะครับ เราจะขึ้นรถไฟจากตลาดแม่กลองไปบ้านแหลมนะครับตั๋วรถไฟบ้านแหลมครับ สำหรับการเดินทางกลับในครั้งนี้เราใช้เส้นทางเดียวกับตอนที่เดินทางมาครับ โดยเรานั่งรถไฟจากสถานีแม่กลองไปสถานีบ้านแหลม และก็เดินไปขึ้นเรือข้ามฟากที่ท่าฉลอมไปยังท่ามหาชัย เพื่อไปขึ้นรถไฟที่สถานีมหาชัย เดินทางกลับไปที่สถานีวงเวียนใหญ่ครับ Guys how was the trip so tired ดีมากดีที่สุด ดีที่สุด ใช่ ดีมาก Wow great trip enjoyed a lot bit warm bit tired but yes It look like a very big travel. So we're waiting for the last train for this very long travel. Hopefully we will get back soon. yeah